สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้จะมาชวนทำคุกกี้สับปะรดค่ะสูตรคุกกี้เนยสดไส้สับปะรดกวนรสชาติอมเปรี้ยวอร่อยเข้ากันมากเลยค่ะสูตรคุกกี้ง่ายๆใส่พิมพ์คุกกี้น่ารักกุ๊กกิ๊กเอาไว้แจกเพื่อนๆช่วงปีใหม่กันนะคะปริมาณและอัตราส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยค่ะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะเริ่มแรกเรามาตีเนยก่อนค่ะเนยที่ใช้จะใช้เป็นเนยเค็มนะคะเป็นเนยนิ่มที่ยังมีความเย็นนะคะแต่ระวังอย่าให้นิ่มเกินไปไม่งั้นเนยเขาจะเหลวค่ะจากนั้นตีเนยด้วยสปีดความเร็วสูงค่ะตีให้เนยกระจายตัวค่ะจากนั้นใช้ไม้พายปาดต่อไปให้ใส่น้ำตาลไอซิ่งค่ะตีเนยและน้ำตาลไอซิ่งให้ขึ้นฟูเล็กน้อยจนกระทั่งเนยมีสีอ่อนลงค่ะใช้เวลาตีไม่นานนะคะอย่าให้เขาขึ้นฟูมากค่ะประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะต่อไปให้เราใส่ไข่แดงค่ะจะใช้เป็นไข่แดงจากไข่ไก่เบอร์2จำนวน1ฟองตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะเปิดสปีดความเร็วปานกลางตีไข่และเนยให้เข้ากันค่ะตีแค่พอเข้ากันไม่ต้องตีนานนะคะเสร็จแล้วก็ใช้ไม้พายปาดส่วนผสมค่ะต่อไปให้เราใส่แป้งค่ะก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นมผงแล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะร่อนส่วนผสมของแป้งลงไปทั้งหมดในส่วนผสมของเนยค่ะถ้าไม่มีแป้งอเนกประสงค์สามารถใช้เป็นแป้งเค้กแทนได้ค่ะหลังจากร่อนส่วนผสมของแป้งลงไปในส่วนผสมของเนยแล้วก็ใช้ไม้พายคนแป้งให้เข้ากันกับเนยค่ะเพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของแป้งนะคะคนแป้งกับเนยพอเข้ากันจากนั้นแจ็คเปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะตีส่วนผสมแค่พอเข้ากันไม่ต้องตีนานนะคะจากนั้นใช้ไม้พายปาดเกลี่ยให้ทั่วอีกรอบนึงค่ะแบ่งส่วนผสมออกมาผสมสีเขียวและสีแดงอย่างละเล็กน้อยนะคะเอาไว้ตกแต่งค่ะอันนี้คือสับปะรดกวนค่ะจะปั้นเป็นเล็กๆไว้ก้อนละประมาณ15 กรัมค่ะก่อนที่จะไปกดคุกกี้นะคะให้นำพิมพ์คุกกี้มาคลุกกับแป้งก่อนค่ะก็คือแป้งอเนกประสงค์ที่เรานำมาใช้ทำคุกกี้นั่นเองค่ะตักแป้งออกมาน้ำหนักประมาณ35 กรัมค่ะนำสับปะรดกวนที่เราปั้นไว้ใส่ตรงกลางแล้วก็ห่อแบบนี้ค่ะห่อให้เป็นลักษณะกลมตัวส่วนของผสมเขาจะไม่แฉะนะคะแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปค่ะนำไปวางบนพิมพ์นะคะแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วพิมพ์ค่ะจากนั้นใช้พิมพ์อีกชิ้นหนึ่งมาแปะด้านบนให้เป็นลายค่ะกดลงไปเลยค่ะแล้วก็ยกขึ้นค่ะก็จะได้ลายที่สวยงามแล้วค่ะจากนั้นยกพิมพ์อีกตัวหนึ่งออกค่ะทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆลองทำดูที่สำคัญอย่าลืมนำพิมพ์ไปคลุกกับแป้งก่อนนะคะเพื่อป้องกันส่วนผสมติดไปกับพิมพ์ค่ะแล้วจะทำให้ลายไม่สวยค่ะพิมพ์ที่แจ็คใช้มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ2 นิ้วค่ะทำออกมาได้ทั้งหมด17 ชิ้นนะคะนำสีเขียวและสีแดงที่เราแบ่งไว้นะคะไปตกแต่งตามลวดลายที่เราชอบเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็นำเข้าอบได้เลยค่ะจากไม่พักแป้งนะคะสามารถนำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ160 องศาค่ะใช้เป็นไฟบนล่างนะคะจากเปิดพัดลมค่ะจะใช้เวลา20 นาทีพอครบ10 นาทีแรกจะทำการสลับถาดค่ะเพื่อให้สีออกมาสวยเท่ากันค่ะหลังจากคุกกี้สุกแล้วนะคะเราก็จะนำออกมาพักไว้บนตะแกรงแล้วก็รอให้เย็นค่ะถ้าใครอยากให้กรอบนานก็ให้นำไปอบอีกรอบนึงนะคะด้วยไฟเท่าเดิมแต่อบแค่10 นาทีก็พอค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับคุกกี้ไส้สับปะรดกวนของเราทำง่ายมากๆเลยค่ะถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำกันดูนะคะคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรเม้นบอกกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ